นะครับพนักงานสอบสวนสพชัยภูมิเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันภายในตึกแถวซึ่งเป็นร้านจำหน่ายพลุริมถนนทักษิณตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยภูมิในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บนอนอยู่ในบ้านใกล้กันมีสามีซึ่งอยู่ในสภาพเมาสุรานอนกอดอยู่เจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับทราบชื่อคือนางณฤมลวงสุขอายุ51ปีถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มม. 11 นัดส่วนผู้ก่อเหตุคือสามีทราบชื่อคือนายชูเกียรติวงสุขอายุ 52 ปีจึงควบคุมตัวและเก็บปลอกกระสุน 12 นัดไว้เป็นหลักฐานสอบสวนพยานให้การว่าผู้ก่อเหตุเป็นเสียเจ้าของโรงงานผลิตพลุส่วนผู้เสียชีวิตเป็นภรรยาช่วงหลังมักได้ยินทั้งคู่ทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ่อยครั้งก่อนเกิดเหตุสามีได้ไปดื่มสุราจากนอกบ้านก่อนกลับมาแต่จากนั้นไม่นานมีผู้ได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัดเมื่อเข้ามาตรวจสอบจึงพบนายชูเกียรติกอดร่างภรรยาร้องไห้ปานจะขาดใจเบื้องต้นพนักงานสอบสวนควบคุมตัวนายชูเกียรติไปที่สพเมืองชัยภูมิแต่เจ้าตัวยังคงอยู่ในอาการมึนเมาจึงต้องรอให้มีสติก่อนจะสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุและดำเนินคดีต่อไปครับ